ถ้าคิดจะทำแผงวงจรไฟฟ้าไว้ใช้เองหรือทำเป็นต้นแบบสามารถทำได้ง่ายๆนะครับติดตามการทำ PCB ต้นแบบอย่างง่ายๆในคลิปนี้ดูให้จบนะครับแล้วจะสามารถทำ PCB ต้นแบบไว้ใช้เองได้เลยนะครับเราไปทำกันเลยนะครับเรามาเริ่มขั้นตอนที่1กันเลยนะครับหลังจากออกแบบลายโดยโปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่งที่เราใช้เป็นประจำแล้วก็ปริ้นลายออกใส่กระดาษออกมาจากนั้นก็นำกระดาษแผ่นหลังสติ๊กเกอร์ซึ่งเป็นกระดาษไขนำเอามาปิดทับให้ตรงกับลายวงจรที่เราปริ้นไว้บนกระดาษโดยให้ด้านไขอยู่ด้านบนหรือด้านที่เราต้องการจะปริ้นลายใส่อยู่ด้านบนจากนั้นก็เอาไปปริ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยเลเซอร์ปรินเตอร์เราจะได้ลายวงจรทับกับลายเดิมโดยลายใหม่จะติดบนด้านไขของกระดาษขั้นตอนต่อมาก็ให้เตรียมแผ่น PCB ให้เรียบร้อยนะครับโดยต้องทำความสะอาดอย่างดีมิฉะนั้นลายวงจรอาจจะไม่ติดนะครับจากนั้นก็นำกระดาษไขที่เราปริ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาติดบนแผ่น PCB ด้านลายทองแดงโดยติดให้สนิทนะครับจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการลอกลายจากกระดาษไปสู่แผ่น PCB นะครับโดยการใช้ความร้อนจากเตารีดเบาๆหรือกดทับอย่าแรงมากนะครับใช้เวลาประมาณสัก30วินาทีหรือมากกว่าแล้วแต่ประสบการณ์ของผู้ทำนะครับเราก็จะได้ลายวงจรบนแผ่น PCB ที่พร้อมจะไปทำการกัดลายต่อไปนะครับการกัดลายเนี่ยผมจะใช้เครื่องกัดแบบง่ายๆโดยสามารถดูได้จากคลิปการสร้างเครื่องกัดแบบง่ายๆได้ในช่อง Mr. Project TSE นะครับเวลาที่ใช้ในการกัดจะประมาณ 15-20 นาทีทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของกรดและขนาดของ PCB นะครับเมื่อกัดเสร็จแล้วก็พร้อมที่จะไปเจาะรูลงอุปกรณ์ต่อไปไม่ยากนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Mr. Project TSE นะครับขอบคุณมากครับ